มัยนี้ใครๆก็ห่วงเรื่องความสวยความงามจะดีไหมคะถ้าเราจะสวยหล่อดูดีจากภายในและทำให้เราอายุยืนอย่างมีคุณภาพ Anti Aging คือคำตอบค่ะเพราะตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการสุขใจใกล้หมอกับช่วงใกล้หมอชะลอวัยกับหมอแอมค่ะในเวชศาสตร์ชะลอวัยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่คู่มนุษยชาติมายาวนานไม่ว่าจะกี่พันปีที่ผ่านไปเนี่ยเราจะเคยได้ยินจากนิยายจากละครจากประวัติศาสตร์เนี่ยว่ามนุษย์เราอยากจะอยู่ยืนยาวนับพันปีนะหรือสิ่งที่เราได้ยินบ่อยๆคือยาที่ทำให้มนุษย์เป็นอมตะยาอายุวัฒนะสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วไม่ใช่สิ่งใหม่นะครับเป็นสิ่งที่มีมาคู่แล้วว่ามนุษย์เราเนี่ยหมอเชื่อว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยคุณมีสตังค์คุณมีเงินทองมีทรัพย์สินมีตำแหน่งหน้าที่มีทุกอย่างครบหมดเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนลืมไปเสมอคือสุขภาพนี่ซื้อไม่ได้นะครับอย่างอื่นเนี่ยตราบใดที่เราไม่ตายไม่เสียชีวิตเรามีเวลาเหลือเนี่ยเราสร้างได้ทุกอย่างงั้นพอกลับมาในประเด็นเมื่อกี้ว่ายาอายุวัฒนะมีจริงไหมมนุษย์เราสามารถอายุยืนยาวได้เท่าไหร่แล้วศาสตร์เนี่ยจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับศาสตร์นี้จริงๆก็คือจากตอนที่แล้วที่เราคุยกันก็คือเป็นการลงไปดูร่างกายลึกๆพอเราดูร่างกายแบบละเอียดเนี่ยทำให้ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับข้อมูลค่อนข้างที่จะเยอะหมอยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆเช่นเรื่องวิตามินในปัจจุบันนี้เนี่ยคนเราเนี่ยกินวิตามินเยอะมากนะครับทั้งในต่างประเทศเองทั้งในเมืองไทยเองเนี่ยมีวิตามินหลายยี่ห้อทีเดียวอยู่ในตลาดการเลือกรับประทานวิตามินอย่างชาญฉลาดที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนควรเริ่มต้นวิเคราะห์สุขภาพร่างกายโดยการตรวจสุขภาพเจาะเลือดเพื่อตรวจวิเคราะห์ก่อนเพราะสภาพร่างกายของเราอาทิเช่นพันธุกรรมระดับอนุมูลอิสระระดับวิตามินและปัญหาต่างๆไม่เหมือนกันและถึงแม้จะรับประทานวิตามินแต่ก็ไม่ควรละเลยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะเพราะวิตามินไม่สามารถทดแทนอาหารได้ทั้งหมดอย่างแน่นอนคราวนี้เรามาดูกันว่าวิตามินแต่ละชนิดเหมาะกับไลฟ์สไตล์แบบไหน 1. วิตามิน B รวมเหมาะกับคนที่บ้างานและบ้าออกกำลังเรียกว่าใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าแนะนำรับประทานวิตามิน B 2. วิตามิน C และวิตามิน E เหมาะกับคุณผู้หญิงที่อยากผิวสวยสุขภาพดีเพื่อต้านอนุมูลอิสระและบำรุงผิวพรรณค่ะ 3. วิตามิน D แนะนำสำหรับคุณผู้หญิงที่กลัวแสงแดดเพราะจริงๆแล้วเป็นวิตามินที่ร่างกายสร้างเองได้จากแสงแดดนี่แหละค่ะถ้าคุณไม่ค่อยเจอแสงแดดระดับวิตามินดีในเลือดจึงต่ำดังนั้นจึงต้องรับประทานเสริมเพื่อป้องกันโรคกระดูกพรุนและป้องกันมะเร็งเช่นมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะสิ่งเหล่านี้แหละคือตัวที่หมอเปรียบเทียบว่าทำไมคนเราเนี่ยถ้าเราดูแลสุขภาพร่างกายก่อนจะเสียก่อนจะพังเมื่อเรารู้ว่าร่างกายเราขาดอะไรเราก็จะสามารถเลือกเติมเข้าไปในสิ่งที่เราขาดได้นะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพหรือเวชศาสตร์ชะลอวัยก็จะเป็นคนมาบอกว่าถ้าคุณขาดประมาณเท่านี้ต้องกินประมาณกี่มิลลิกรัมติดต่อกันกี่เดือนวิตามินเกลือแร่หรือการป้องกันก็ไม่ใช่ยาวิเศษนะครับเพราะฉะนั้นในโลกมนุษย์นี้ไม่มีอะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นมิราเคิลหรือเป็นปาฏิหาริย์ทุกอย่างเป็นแค่ผู้ช่วยการจะมีชีวิตยืนยาวแบบมีคุณภาพได้เนี่ยต้องอาศัยทั้งตัวเองอาศัยทั้งความพอดีเพราะฉะนั้นถ้าถามหมอให้สรุปสั้นๆนะว่าอายุวัฒนะหรือยาอายุวัฒนะเองหรือว่าร่างกายที่มีประสิทธิภาพดีเนี่ยต้องประกอบไปด้วยหลายส่วนที่1คือการออกกำลังนะครับเคล็ดลับในการอายุยืนยาว100 ปีให้100 ปีเลยนะแบบคุณภาพดีทำให้ได้ตั้งแต่วันนี้อายุเท่าไหร่ไม่ว่ากันอย่างน้อยๆกำไรแน่ไม่มีขาดทุนออกกำลังกายให้ได้วันละครึ่งชั่วโมง3 วันต่อสัปดาห์ข้อที่1เน้นไปที่การออกกำลังกายหัวใจก่อนอย่างเช่นการว่ายน้ำการปั่นจักรยานสำหรับคนที่ไม่มีอาการบาดเจ็บหัวเข่าก็ให้วิ่งได้นะครับถ้าเจ็บแล้วว่ายน้ำจักรยานพออย่างที่2เลือกกินการเลือกกินนี้เราต้องระวังนะครับโดยเฉพาะมื้อเย็นหมอบอกคนไข้หลายครั้งนะครับมื้อเช้าเรากินอย่างราชานะมื้อกลางวันเรากินแบบคนปกติกิน1 ชามกิน1 ถ้วยกิน1 จานมื้อเย็นเราต้องกินอย่าอดอาหารนะครับเราต้องกินให้มีสติกินให้ถูกต้องคือเรากินโปรตีนเยอะๆเรากินผักเยอะๆแต่เราอย่ากินแป้งเยอะแป้งในที่นี้ย้อนกลับไปสมัยเราเรียนตอนเป็นเด็กๆก็คือคาร์โบไฮเดรตนะครับคาร์โบไฮเดรตประกอบไปด้วยเราต้องหลีกเลี่ยงนะมื้อเย็นอย่าไปกินแป้งเยอะแล้วสุขภาพชีวิตจะดีเองน้ำตาลจะไม่ขึ้นการนอนจะหลับสนิท
การตื่นมาเข้าห้องน้ำจะน้อยลงการงดแป้งมื้อเย็นคือเรากินได้หมดละเรากินข้าวไม่ได้เรากินลูกชิ้นไม่ได้เรากินเส้นไม่ได้เรากินขนมปังไม่ได้เรากินผลไม้หวานจัดไม่ได้เราควรจะเปลี่ยนไปกินปลาเผากินสุกี้กินวุ้นเส้นกินผักกินไก่กินหมูกินปลากินได้หมดนี่คือมื้อเย็นนะครับแสดงว่ามื้อเย็นเราคือต้องกินแบบมีสติข้อที่3สำคัญที่สุดเลยคือการปล่อยวางการลดความเครียดการลดภาวะที่สมองทำงานอย่างหนักเช่นลักษณะนิสัยอย่างไรที่ทำให้เราแก่วัยก็คือลักษณะนิสัยที่ทำงานมาทั้งวันกลางคืนยังตอบอีเมลยังรับโทรศัพท์ยังคุยกับลูกน้องยังเล่นแชทปิดมือถือปุ๊บปิดไฟหมดแล้วยังหยิบมาดูอีกนิดหน่อยว่ามีใครไลน์มาบ้างอย่างนี้ไม่ได้นะครับ2 ชั่วโมงก่อนนอนคล้ายๆกับการออกกำลังการออกกำลังก่อนจะเลิกยังต้องมีช่วงคูลดาวน์หรือช่วงพักหรือช่วงเฟสที่ช้าการใช้ชีวิตประจำวันก็เหมือนกันนะครับก่อนนอน2 ชั่วโมงเน้นย้ำเลยว่าไม่ควรจะมีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ไม่ควรจะดูทีวีควรจะเปิดเพลงเบาๆสวดมนต์ก็ได้นั่งสมาธิก็ได้ถักโครเชต์ก็ได้ส่องพระก็ได้อะไรก็ได้ให้ร่างกายอยู่ในสภาวะ peaceful ที่สุดนะครับนี่คือ3ข้อแรกนะที่เราทำได้เองที่เหลือก็คือเรื่องที่หมอกล่าวให้ฟังก็คือการตรวจเลือดการดูแลร่างกายประจำปีว่าเราขาดตกบกพร่องอะไรไปบ้างเราขาดแคลนอะไรไปบ้างเติมเข้าไปให้ร่างกายได้เต็มขึ้นนะครับเมื่อทำได้ครบ4ส่วนอย่างนี้สุขภาพดีแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับเรื่องราวของรายการเกี่ยวกับฟันในวันนี้โดยเฉพาะฟันเทียมและรากฟันเทียมค่ะก็ได้ความรู้นะคะก็เป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับน้องจุ๊กจิ๊กเตรียมเอาไว้ในอนาคตนั่นเองค่ะแต่ที่แน่ๆพี่ปายคะจิ๊กมีความรู้แบบนี้แล้วเนี่ยจิ๊กจะรักษาช่องปากให้ดีๆให้เราไม่ต้องใส่ฟันปลอมหรือว่าฟันเทียมหรือว่ารากฟันเทียมละค่ะนั่นคือข้อดีที่สุดเลยละค่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีคำถามก็สามารถฝากคำถามไว้ได้นะคะที่ Facebook สุขใจใกล้หมอถ้าคำถามในส่วนตัวก็อินบ็อกซ์มานะคะเรามีคุณหมอมาตอบให้เลยค่ะใช่แล้วค่ะส่วนวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าพร้อมกับเรื่องราวสุขภาพดีๆที่น่าสนใจแบบนี้กับรายการสุขใจใกล้หมอสัปดาห์หน้าใครที่มีปัญหาหรือคนที่คุณรักมีปัญหาเรื่องการกินอาหารบางอย่างไม่ได้แสดงว่ามีอาการแพ้อาหารอยู่หรือเปล่าคุณหมอลินน่ามาให้คำตอบค่ะและตามติด Anti Aging เวชศาสตร์ชะลอวัยสวยหล่ออายุยืนอย่างมีคุณภาพที่กำลังเข้มข้นกับหมอแอมกันต่อห้ามพลาดค่ะให้ประชาชนทางบ้านเริ่มสังเกตตัวเองซิว่าเราเริ่มแก่หรือยังเอากระดาษมาจดที่เช็คลิสต์ตรงหรือเปล่านะครับ